บรรเทาอาการไอ มีเสมหะเจ็บคออะไรแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทยาเองนะคะจากแอตแลนตารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะพอดีวันนี้ไม่สบายนะตอนนี้เป็นหวัดนะคะติดหวัดมาจากลูกแล้วก็แบบว่ามีอาการไอนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยจะถือโอกาสนี้นะคะทำคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะลองใช้หญ้าเอ็นยืดดูนะคะคือจากที่อ่านมาเนี่ยหญ้าเอ็นยืดเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณในการช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการไอ มีเสมหะเจ็บคออะไรแบบนี้นะคะโดยส่วนตัวเนี่ยก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่ามันจริงไหมนะคะซึ่งจริงๆแล้วหญ้าเอ็นยืดเนี่ยนะคะมีการเอาไปปรุงเป็นยาแก้ไอเป็นคอฟดรอปอะไรพวกนี้นะคะแบบว่าเป็นลูกอมที่ช่วยบรรเทาอาการไออะค่ะเขาจะไปปรุงใส่กับพืชชนิดอื่นนะคะทีนี้วันนี้ทยาก็จะลองดูนะคะจะลองดูว่ามันจะช่วยได้ไหมนะคะช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากเลยมันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะก็เลยไม่สบายได้ง่ายๆนะคะอันนี้มันเป็นดอกอันนี้ดอกมันนะคะดอกมันนะคือจริงๆอ่ะเหมือนเขาใช้หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเหมือนกับว่าเอ็นยืดตัวผู้ตัวเมียเขาก็เคลมสรรพคุณมันเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยทยาก็เลยจะลองทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะแต่ว่าตัวผู้นี่จะหาเยอะหน่อยตัวผู้นี่จะหาง่ายเพราะมันเยอะนะคะส่วนตัวเมียนี่เดี๋ยวต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะนี่จะเก็บเอาดอกมันแล้วก็เหมือนกับว่าไปเจอนะเขาบอกว่าเอาดอกมันอะไปดองกับน้ำผึ้งอะค่ะเป็นยาแก้ไอนะคะตอนนี้กำลังหาสูตรจ้าละวันเลยนะคะหญ้าเอ็นยืดนี่คือตอนนี้มันกำลังแบบมันจะเริ่มแก่แล้วค่ะจะทำคลิปทยาต้องรีบแล้วนะคะแบบจะเอามาทำอะไรก็แล้วแต่นะต้องรีบเลยอะตอนนี้หญ้าเอ็นยืดเนี่ยทยาเคยเอามาแกงแทนใบย่านางนะคะแกงหน่อไม้แทนใบย่านางแกงใส่หน่อไม้แทนใบย่านางนะคะอร่อยมากนะคะไม่เหม็นเขียวนะคะที่ทยาทำนะเลือกเอาใบอ่อนๆนะคะแล้วก็ใส่ผักอื่นๆเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะกลบกันไปเลยหอมมากอร่อยมากนะคะนี่ดอกมันอุ้ยเก็บยากเลยนะเนี่ยอันนี้ดอกอ่อนมันอันนี้มันเริ่มบานจะเป็นแบบนี้นะคะมันบานนะอันนี้เป็น Red Clover นะคะเป็น Clover สีแดงอันนี้ก็มีประโยชน์เป็นสมุนไพรนะคะเดี๋ยวจะเก็บไปแล้วกันไอ้ Red Clover เนี่ย Red Clover เนี่ยนะคะมันเป็นสมุนไพรที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองนะคะมันจะแก้อาการแบบร้อนวูบวาบอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่แบบว่าตกใจง่ายอะไรแบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้แบบใจเย็นขึ้นนะคะมันจะมีสารอะไรสักอย่างอ่ะที่มันจะทำงานร่วมกับสมองค่ะมันจะส่งไปที่สมองนะคะอันนี้คร่าวๆนะคะเรดคอเวอร์นี่กินได้นะคะต้องกินได้จะเนาะเป็นสมุนไพรคือดอกมันเนี่ยเขาเอาไปทำอาหารก็ได้นะคะว่าจะเอาไปทำอาหารสักอย่างแต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้วอะช่วงนี้ไม่สบายเลยทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะอันนี้จะเป็นดอกเดซี่นะคะเป็น ox eye daisy นะ ox แปลว่าวัว eye แปลว่าตานะอันนี้เป็นเดซี่ตาวัวนะคะอันนี้กินได้นะคะแล้วก็เพิ่งอ่านมาเมื่อวานอ่ะแบบมันกินได้ทั้งใบมันทั้ง
ใบมันก็กินได้นะคะ ดอกมันก็กินได้ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาแนะนำให้กินแค่ไอ้กลีบมันสีขาวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บให้ดูสักคลิปนะคะว่าจะไปเก็บมาเก็บไว้ทำชาอันนี้มันเริ่มจะแก่ละแล้วต้องรีบไปเก็บละเขาบอกว่าเอาดอกมันไปดองใส่น้ำผึ้งทำเป็นยาแก้ไออะค่ะไม่รู้ว่าทำยังไงนะสมุนไพรของหญ้าเอ็นยืดนี่เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยนะแต่อันนี้มันเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้แต่คิดว่าตัวผู้กับตัวเมียก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าถ้าเที่ยวอเมริกาเนี่ยสรรพคุณของหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เนี่ยเขาก็พูดถึงสรรพคุณของมันก็เหมือนกับตัวเมียค่ะแต่ถ้าแบบที่เมืองไทยเห็นแต่เขาจะใช้ตัวเมียนะคะพอดีตอนนี้เป็นไข้พอดีตอนนี้แบบไอนะคะไอแล้วก็มีเสมหะไอมากก็ปวดหัวนะคะก็เลยอยากจะลองดูแล้วก็ไม่ได้กินยาอย่างอื่นนะคะลองดูซิเป็นไงอันนี้นี่เวลาล้างถ้าอยากจะใช้น้ำยาล้างผักด้วยนะคะเพราะบางทีถ้าเกิดนะแค่น้ำเปล่าธรรมดาเฉยๆบางทีมันพวกฝุ่นต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ออกมานะไม่หลุดออกมานะก็ต้องใช้ตัวเข้าไปช่วยดึงมันออกมานะดึงเศษฝุ่นอะไรต่างๆนะคะอันนี้แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะคะอันนี้ทยาสบายใจที่จะใช้น้ำยาล้างผักช่วยนะคะก็จะใช้ใบแล้วก็ดอกของมันนะคะแล้วก็จะหั่นตัดให้ละเอียดนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ของมันนะคะคือทยาไม่รู้นะคะว่ามันต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ต้องใช้ส่วนไหนนะคะแต่เท่าที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยก็คือการต้มอ่ะมันจะเป็นการสกัดอีกแบบหนึ่งนะเป็นการดึงเอาตัวยาออกมานะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะดังนั้นก็โดยส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไรที่จะกลัวที่จะลองนะเพราะว่าก็เคยกินมาแล้วนะคะแค่กินเป็นอาหารกับกินเป็นยาอาจจะคนละแบบแค่นั้นเองรู้สึกเขาบอกว่าจะใช้ลำต้นของมันนะคะเป็นยาแก้ไอนะแล้วก็ส่วนดอกนะคะแต่ว่าไม่รู้สิไม่เห็นมันมีลำต้น มันก็มีแต่ใบนะอันนี้จะเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ก่อนนะคะเดี๋ยวตัวเมียเดี๋ยวจะไปเก็บค่อยว่ากันอีกทีพอดีมันอยู่กันคนละที่ค่ะเดี๋ยวลองดูจะลองดู3 ครั้งต่อวันนะคะเป็นเวลาติดต่อกัน3 วันนะเดี๋ยวดูว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ทยาไม่สบายนะเป็นหวัดหรือว่าเป็นไอแบบนี้นะคะจะไม่ได้กินยาอะไรเลยนะคะจะปล่อยให้มันหายเองทีนี้ครั้งนี้เนี่ยจะลองดูว่าถ้าเกิดใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะหายเร็วขึ้นไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะแล้วก็จะใส่ให้หญ้าเอ็นยืดลงไปจะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะจากนั้นก็จะปิดฝานะคะแล้วจะปล่อยทิ้งไว้15 นาทีนะคะ15 นาทีนะ15 นาทีผ่านไป
หอมมากแต่มันจะหอมน้ำผึ้งอะค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นแบบเป็นกลิ่นหญ้านะคะเพราะมันเป็นหญ้านะมันเป็นกลิ่นหญ้านะคะแต่ก็โดยส่วนตัวก็ชอบนะคะเดี๋ยวจะกินนะคะ3 เวลาต่อวันนะ3 ครั้งต่อวันนะคะแล้วก็ติดต่อกัน3 วันนะคะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะกินหญ้าเอ็นยืดตัวเมียสลับกันไปด้วยนะคะดูว่าจะบรรเทาอาการพวกนี้ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ